ความคิดที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่แค่ในสมองครับร่างกายสภาพแวดล้อมและความสัมพันธ์มีผลกับการคิดและชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อในเอพิโซดนะครับเราจะมาเรียนรู้จากหนังสือ The Extended Mind กันถ้าหากเราต้องการดึงศักยภาพการคิดที่อยู่ในหัวของเราออกมาให้มากที่สุดบทเรียนในหนังสือเล่มนี้คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการคิดครับการคิดที่ว่านี้ผมว่ามันเกี่ยวโยงกับทุกเรื่องการทำงานการใช้ชีวิตการสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จอะไรก็ตามแต่หนีไม่พ้นของการคิดครับคำถามก็คือแล้วเราจะต้องคิดแบบไหนเราจะมีวิธีการคิดอย่างไรบ้างเพื่อที่จะรีดเค้นศักยภาพการคิดของเราออกมาให้มากที่สุดผมว่าหนังสือเล่มนี้เขียนออกมาได้น่าสนใจครับหากคุณผู้ฟังลองวิเคราะห์กันดูดีๆทุกอย่างในชีวิตที่มันเกิดขึ้นก็มาจากการคิดของเราความคิดสร้างสรรค์สำคัญกว่าความรู้ผมเชื่อว่าประโยคนี้ทุกท่านยังจำได้กันอยู่แน่นอนผมจะเริ่มพาคุณผู้ฟังค่อยๆเดินทางเข้ามาสู่หนังสือ The Extended Mind ครับคิดนอกสมองเขาใบ้เอาไว้แบบนี้ก่อนความคิดที่ดีที่สุดไม่ได้ใช้เพียงแค่สมองแต่เกิดจากการใช้ร่างกายความสัมพันธ์และสิ่งที่อยู่รอบตัวครับสิ่งเหล่านี้จะมีผลกับการคิดหมดเลยเหตุผลที่เขาเขียนแบบนี้เป็นเพราะเรามักจะนึกว่าหากเราอยากจะคิดอะไรให้มันออกมาดีเราจะต้องใช้หัวอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงแล้วสภาพแวดล้อมรอบตัวร่างกายของเรามีส่วนพอๆกันเรามาเริ่มกันที่คำนำของหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเวลาเกิดปัญหาหรือเราจะหาไอเดียใหม่ๆเรามักได้ยินคำว่าใช้หัวหน่อยใช้หัวหน่อยสังคมมักจะยกย่องคน IQ สูงใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงแล้วเราจะคิดได้มีประสิทธิภาพที่สุดทั้งร่างกายสภาพแวดล้อมและความสัมพันธ์รอบตัวสิ่งเหล่านี้ถ้าเราเอามาใช้เป็นบริบทเครื่องมือช่วยคิดได้คุณจะคิดไปได้ไกลกว่าคนอื่นมากกว่าใช้หัวเพียงอย่างเดียวครับซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปว่าเราสามารถคิดผ่านทางไหนได้บ้างถ้าคุณผู้ฟังแค่ประโยคนั้นจริงๆหนังสือเล่มนั้นเขาก็เฉลยแล้วครับแต่ตรงนี้เราจะมาขยายความก่อนร่างกายสภาพแวดล้อมความสัมพันธ์เราจะดึงศักยภาพด้วยสิ่งเหล่านี้มาได้อย่างไรผมจะเริ่มที่ส่วนที่1ครับคิดด้วยร่างกายเพราะอะไรร่างกายของเราถึงมีอิทธิพลกับการคิดคุณผู้ฟังเคยเจอช่วงเวลาที่ตัวเองกำลังพูดอะไรสักอย่างแล้วมือมันอยากขยับขยื่นไหมครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านจะมีโมเมนต์นั้นเราจะรู้สึกอยากขยับมือมากเลยเวลาอะไรบางอย่างมันติดอยู่ที่ริมฝีปากเราคิดแล้วแต่เราพูดมันไม่ออกเราจะขยับมือแรงมากมันคือสัญชาตญาณการคิดของเราครับหรือถ้าหากให้ผมพูดกว้างกว่านี้ก็คือธรรมชาติของเราใช้ร่างกายร่วมกับการคิดของสมองตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจเรามาเริ่มส่วนนี้ก่อนการคิดด้วยความรู้สึกเขาเริ่มบทแรกด้วยแบบนี้ครับเขาเริ่มทำการวิจัยว่าเทรดเดอร์ครับเทรดเดอร์ที่ทำการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์เทรดเดอร์แบบไหนเขาจะต้องมีนิสัยแบบไหนเขาถึงจะประสบความสำเร็จในการเทรดเขาจะต้องจบ Ivy League หรือเปล่าเขาจะต้องเป็นดาวเด่นมี IQ สูงหรือไม่แต่คำตอบคือไม่ใช่เลยครับผลสำรวจเป็นแบบนี้เขาพบว่าเทรดเดอร์นะครับที่มีนิสัยของการใช้ gut feeling ใช้ความรู้สึกในการเลือกทรัพย์สินซึ่งความรู้สึกในที่นี้ไม่ใช่ความรู้สึกแบบหุนหันพลันแล่นหรือโฟโมนะครับแต่เป็นความรู้สึกที่จดจ่ออยู่ภายในร่างกายของตัวเองเทรดเดอร์ที่มีนิสัยแบบนี้มีแนวโน้มที่จะทำกำไรในการเทรดได้ครับคุณผู้ฟังว่าแปลกไหมครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเขาบอกว่าเทรดเดอร์ที่มีใบปริญญาธรรมดาจากมหาวิทยาลัยที่ไม่มีใครรู้จักเขาสามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำพอเขาไปวิเคราะห์ดูเขาพบว่าคนที่ทำเงินได้มักจะเป็นคนที่เชื่อในสัญชาตญาณภายในครับโอ้โหตรงนี้มันดูหลุดโลกมากเลยแต่นี่คืองานวิจัยที่เขาสังเกตออกมาได้คนที่รับฟังสัญญาณทางร่างกายได้ดีเขาบอกไว้แบบนี้เลยครับแม้ว่าเมื่อพิจารณาแล้วมันจะดูแปลกๆซึ่งมันแปลกจริงครับ
เทรดเดอร์ผู้ที่ทำเงินได้ดีกว่าอาจทำได้เพราะความสามารถในการสร้างสัญญาณทางกายได้เท่าๆกับการรับฟังสัญญาณนั้นคำถามก็คือเจ้าการฟังสัญญาณที่ว่ามันเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังลองจับจุดหัวใจตัวเองดูครับคุณผู้ฟังลองสัมผัสดูว่าหัวใจของคุณกำลังเต้นอยู่หรือเปล่าคุณจะรู้สึกตึกตักตึกตักภายในใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือวิธีหนึ่งในการรับฟังสัญญาณภายในร่างกายเวลาเรากังวลเวลาเราโกรธมันจะมีความรู้สึกมวนท้องอะไรบางอย่างนั่นแหละครับคือสิ่งที่สำคัญมากหลายครั้งเจ้า gut feeling ความรู้สึกที่เราบอกไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าเราจะต้องตัดสินใจตามสิ่งที่เรารู้สึกหลายครั้งผลลัพธ์มันออกมาดีตรงนี้แหละครับน่าสนใจมากมันคือการคิดด้วยความรู้สึกหากอิงอยู่กับปรัชญามันจะเกี่ยวข้องกับการนั่งสมาธิใช่ไหมครับผมว่าส่วนหนึ่งที่ว่าทำไมการนั่งสมาธิถึงสำคัญเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้กลับมาจับสัญญาณภายในร่างกายหากคุณคิดอะไรไม่ออกรู้สึกว่าเจอปัญหาทางการคิดการวนกลับเข้ามาอยู่กับความรู้สึกของตัวเองคือทางเลือกที่หนึ่งครับคุณผู้ฟังที่ชอบนั่งสมาธิชอบอยู่กับลมหายใจของตัวเองน่าจะเข้าใจข้อนี้กันค่อนข้างลึกซึ้งเพราะความรู้สึกของเราหลายครั้งเขาบอกอะไรบางอย่างกับเราถึงแม้เราจะตอบไม่ได้ว่าเราจะเอาออกมาเป็นคำพูดอย่างไรแต่พอเราทำตามความรู้สึกนั้นเรากลับรู้สึกว่ามันคือผลลัพธ์ที่เราต้องการตรงนี้คุณผู้ฟังเองก็อยากจะฟังเป็นเหตุเป็นผลทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับผมจะอธิบายแบบนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนเจอกันเลยเราเจอข้อมูลมากมายมหาศาลในแต่ละวันและสมองของเราครับมีฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกกันว่า System 1 System 2ตรงนี้หลายท่านอาจจะคุ้นๆหลายครั้งเวลาเราเรียนอะไรแรกๆมันจะดูเป็นเหตุเป็นผลเราจะต้องเข้าใจถึงความซับซ้อนมันให้ได้แต่พอเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเจ้าความซับซ้อนเหล่านั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้โดยแทบไม่ต้องคิดเลยมันเปรียบเสมือนการที่สมองของเราย้ายสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลไปไว้ในสัญชาตญาณเพื่อประหยัดพลังงานหากเปรียบกับการกระทำก็จะเป็นการขับรถใช่ไหมครับการขับรถแรกๆรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากดูแอร์ดูกระจกบางคนถ้ามีคลัตช์ก็จะเป็นหนังชีวิตนิดนึงเพราะมันยากครับตอนเริ่มขับแรกๆทุกอย่างจะต้องเป็นขั้นเป็นตอนไปหมดแต่พอเวลาผ่านไปคุณจะทำได้โดยอัตโนมัติเลยนี่คือความมหัศจรรย์ของสมองแต่ส่วนที่ต้องระวังก็คือหลายครั้งที่การเปลี่ยนแปลงสมองของเราเปลี่ยนความรู้นั้นกลายเป็นอคติหรือความเชื่อที่ล้าหลังตรงนี้ผมก็ต้องระวังเวลาเจอความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เข้ามาเราจะต้องคัดกรองก่อนว่าอันนี้คือความรู้สึกทางสัญชาตญาณหรือเป็นอคติหากไม่ใช่อคติและเป็นความรู้สึกทางสัญชาตญาณอันนั้นคือสิ่งที่ท่านควรฟังครับคนที่รับรู้ความรู้สึกจากร่างกายได้มากกว่าจะใช้ความรู้จากจิตไร้สำนึกได้ดีกว่าการนั่งสมาธิเป็นวิธีเพิ่มการตระหนักรู้อย่างหนึ่งเขาพบว่าการปฏิบัตินี้ช่วยเพิ่มความไวต่อสัญญาณภายในร่างกายเอาละครับผมได้พูดไปก่อนแล้วว่าการกลับมารับฟังสัญญาณภายในร่างกายเป็นวิธีที่ดีมากๆครับในการที่จะทำให้ความคิดของเราถูกดึงศักยภาพออกมามากที่สุดต่อไปผมจะพูดถึงบทที่2เป็นร่างกายเหมือนเดิมแต่จะเป็นการเคลื่อนไหวครับคิดด้วยการเคลื่อนไหวคุณผู้ฟังเคยเจอโมเมนต์ที่ตัวเองคิดอะไรไม่ออกแล้วพอไปเดินคุณกลับคิดออกซะงั้นคำถามก็คือเพราะอะไรทำไมการเคลื่อนไหวร่างกายถึงมีผลกับผลลัพธ์ทางการคิดมากขนาดนั้นตัวผมเองก็เป็นครับเวลาไปออกกำลังกายเวลาไปเดินจากที่สมองตื้อๆอยู่ตอนทำงานมันก็คิดออกก็รู้สึกว่าปลอดโปร่งมากขึ้นเราจะมาดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์กันในแวดวงทางวิทยาศาสตร์เขาอธิบายไว้แบบนี้ครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากกิจกรรมกระตุ้นวิธีประมวลข้อมูลการมองเห็นเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวร่างกายสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของเราได้จริงๆนักวิทยาศาสตร์ครับเขารู้มานานแล้วว่าสมรรถภาพร่างกายโดยรวมช่วยสนับสนุนกระบวนการรับรู้พูดง่ายๆก็คือคนที่มีร่างกายแข็งแรงกว่ายังไงสมรรถภาพการคิดก็ดีกว่าอันนี้คือสิ่งที่ไม่สามารถถกเถียงได้เลยนักวิจัยเริ่มสำรวจความเป็นไปได้เพิ่มขึ้นครับเพราะเห็นแล้วว่าพอเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมองก็ปลอดโปร่งสุขภาพจิตดีขึ้นด้วยแล้วถ้าการคิดล่ะมันจะมีอิทธิพลขนาดไหนผมจะพาคุณผู้ฟังย้อนไปในสมัยบรรพบุรุษของเรานะครับยุคโฮโมเซเปียนส์เหตุผลที่สมองของเรากับการเคลื่อนไหวมันมีส่วนเชื่อมโยงกันและกันเขาทำการศึกษาเกี่ยวกับชนเผ่าเก็บของป่าล่าสัตว์ที่ยังเหลืออยู่ในโลกตอนนี้นะครับเขาชี้ให้เห็นว่าวิถีชีวิตแบบนี้ครับวิถีชีวิตที่ว่าตื่นเช้ามาต้องไปล่าสัตว์ไปหาของป่าแทบจะอยู่กับที่ไม่ได้เลยตั้งแคมป์แต
แต่ละคืนก็คนละสถานที่วิถีชีวิตแบบนี้ครับต้องใช้ทั้งร่างกายและสติปัญญาการออกหาเสบียงอาหารจำเป็นต้องมีกิจกรรมทางกายและร่างกายต้องแข็งแรงด้วยต้องทำอย่างต่อเนื่องต้องมีการโฟกัสเพราะถ้าพลาดทีหนึ่งสมมติไปล่าสัตว์ไปล่าเสือถ้าคุณพลาดคุณอาจจะโดนล่าแทนความจำการนำทางในพื้นที่เพราะบางทีคุณไปล่าสัตว์คุณวิ่งไล่สัตว์ถ้าคุณจำทางกลับไม่ได้มันก็หายนะเหมือนกันครับรวมถึงการควบคุมการเคลื่อนไหวการวิ่งหลบต้นไม้หลบก้อนหินหลบสิงสาราสัตว์มันมีหน้าที่เชิงบริหารเยอะมากครับช่วงเวลานั้นแหละครับคือช่วงเวลาที่สมองของโฮโมเซเปียนส์พัฒนามามากที่สุดการล่าสัตว์จึงเป็นความท้าทายทั้งร่างกายจิตใจผู้ล่าต้องหาพิกัดแกะรอยความเคลื่อนไหวรวบรวมพลังคาดเดาความยากของสัตว์ตัวนั้นทั้งหมดนี้เป็นเงื่อนไขที่ทำให้สมองมนุษย์มีวิวัฒนาการอย่างโดดเด่นครับแล้วคุณผู้ฟังสังเกตดีๆจะเห็นว่ากิจกรรมที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้มันเกี่ยวข้องกับการขยับหมดเลยยิ่งขยับเยอะสมองยิ่งวิวัฒนาการยิ่งขยับยิ่งเคลื่อนไหวเยอะสมองยิ่งถูกดึงประสิทธิภาพออกมาในบริบทชีวิตจริงเราทำแบบนั้นได้ครับแต่คุณผู้ฟังหากลองเปรียบเทียบกับบริบทชีวิตจริงคุณจะเห็นความแปลกอย่างหนึ่งในระบบการศึกษาเรานั่งเรียนกันใช่ไหมครับเรานั่งเรียนกันบนโต๊ะเป็นส่วนใหญ่ถามว่าบางโรงเรียนก็จะมีการเคลื่อนไหวเยอะนิดนึงการเดินเรียนผมจำได้ว่าตอนผมอยู่มัธยมบางโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเดินเรียนครับเรียนห้องหนึ่งเดินไปอีกห้องหนึ่งผมว่าวิธีนั้นเป็นวิธีที่ดีมากเพราะช่วงวัยรุ่นเราวิวัฒนาการกันเร็วครับยิ่งเราได้เคลื่อนไหวเยอะสมองของเราก็จะยิ่งโตตรงกันข้ามกับการนั่งเรียนในห้องเฉยๆสมองของเราไม่ได้ถูกรีดเค้นมาด้วยประสิทธิภาพสูงสุดการอยู่เฉยๆมันเหมือนจะคิดอะไรได้ก็จริงครับแต่ยังไงการเคลื่อนไหวก็ตอบโจทย์มากกว่ามีงานวิจัยที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับนักเรียนในโรงเรียนครับเป็นเด็กประถมนักวิจัยเขาพบผลลัพธ์หนึ่งก็คือเมื่อเด็กๆกลับมาจากชั่วโมงเล่นที่สนามเด็กเล่นซึ่งจะเป็นชั่วโมงที่นักเรียนได้เคลื่อนไหวกันนะครับพอเขากลับมาเรียนพวกเขาจะจดจ่อและจัดการเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นแต่ทุกวันนี้โรงเรียนทั่วประเทศกลับลดเวลาพักกระทั่งยกเลิกเพื่อให้เด็กมีเวลานั่งเรียนเนื้อหาวิชาการมากขึ้นหากอิงตามพฤติกรรมมนุษย์มันค่อนข้างขัดแย้งกันครับคุณผู้ฟังลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้การทำงานในช่วงพักเบรกเดินไปกินกาแฟเดินไปกดน้ำทำยังไงก็ได้อย่าให้ตัวเองนั่งนิ่งๆครับนี่คือการคิดด้วยการเคลื่อนไหวตรงนี้ผมจะไม่เจาะลึกต่อนะครับเพราะว่าจะมีงานวิจัยที่ค่อนข้างซับซ้อนระดับหนึ่งบทที่3คิดด้วยท่าทางถ้าผมพูดคำนี้คุณผู้ฟังเข้าใจเลยบุคลิกครับระหว่างที่คุณผู้ฟังนั่งห่อไหล่กับนั่งหลังตรงคุณผู้ฟังจะเห็นถึงความแตกต่างทางความรู้สึกในการคิดในการใช้ชีวิตไม่ต่างกันถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องใช้ความคิดบุคลิกของเรามีผลมากครับคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ12กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตของคุณจอร์แดนปีเตอร์สันได้ไหมครับยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงนอกจากมันจะทำให้คุณดูดีแล้วมันจะยังทำให้คุณมีความมั่นใจทั้งการคิดและการกระทำด้วยฉะนั้นบุคลิกไม่พูดถึงไม่ได้ซึ่งท่าทางมันเหมือนจะเป็นอะไรที่ดูไม่ค่อยสำคัญใช่ไหมครับสมมุติว่าผมจะไปพรีเซนต์งานที่สำคัญผมมีเรื่องที่จะพูดกับน้ำเสียงที่ดีก็พอแล้วท่าทางจะไปสนใจทำไมแต่คุณผู้ฟังครับมันมีผลมากในการประชุมผมเคยมีประสบการณ์ที่ว่ามีผู้นำเสนอคนหนึ่งพูดดีมากมีเนื้อหาดีมากแต่ติดอยู่อย่างเดียวครับเวลาพูดเขายืนกอดอกกับยืนล้วงกระเป๋ามันทำให้สิ่งที่เขาพูดดูไร้น้ำหนักไปเลยหากเทียบกับบุคลิกของเขาที่ไม่ได้สื่อสารตรงๆออกมาบุคลิกเป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้เลยเพราะมนุษย์เราตัดสินกันที่สายตามองเห็นเป็นหลักครับฉะนั้นพูดได้อีกอย่างก็คือบุคลิกมีผลกับการคิดของทั้งตัวคุณและการคิดต่อคนอื่นที่มีต่อคุณด้วยครับหากคุณผู้ฟังลองสังเกตเวลาที่เรากำลังคิดอยู่บางคนจะชอบเอามือจับคางบางคนจะชอบนั่งกอดอกบางคนจะชอบนั่งเอามือมาเท้าหน้าลักษณะท่าทางแบบนั้นมีผลกับการคิดและถ้าผมพูดเรื่องราวนี้คุณผู้ฟังจะเข้าใจเลยว่าทำไมบุคลิกของเราเนี่ยท่าทางของเรามันมีผลกับการใช้ชีวิตมากเลยย้อนกลับไปในสมัยโฮโมเซเปียนอีกรอบหนึ่งนะครับย้อนบ่อยนิดนึงตอนนั้นเรายังไม่มีภาษาเรายังไม่ได้มีภาษาที่พูดคุยกันแบบนี้คุณผู้ฟังคิดว่าเขาสื่อสารกันด้วยวิธีไหนครับคำตอบคือท่าทางครับภาษาใบ้นั่นเองภาษาใบ้ที่ว่าก็คือทำมือแล้วก็ทำเสียงที่ไม่เป็นภาษานั่นคือรูปแบบการสื่อสารของเราตั้งแต่
เนิ่นๆครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าความคิดล้ำหน้าสุดของเราจะปรากฏผ่านท่าทางก่อนคำพูดบางครั้งเวลาเรามีความคิดอะไรบางอย่างเราพูดออกมาไม่ถูกแต่เราอยากแสดงท่าทางมันออกมาและพอเราแสดงท่าทางเราก็เริ่มที่จะอธิบายคำพูดนั้นได้ฉะนั้นสำหรับข้อนี้ครับจากงานวิจัยเขาบอกเลยว่านักศึกษาที่ได้รับโอกาสให้นำเสนอหน้าชั้นเรียนระหว่างคนที่สามารถแสดงท่าทางได้กับอีกคนที่ไม่มีท่าทางคนที่แสดงท่าทางออกมาจะมีการพูดที่ดีกว่าโน้มน้าวคนได้ดีกว่าและมีความมั่นใจในเรื่องที่พูดมากกว่าครับทั้งท่าทางและบุคลิกจึงเป็นองค์ประกอบตัวที่3สำหรับการใช้ร่างกายในการคิดและกระทำสิ่งต่างๆในชีวิตผมได้พูดถึงส่วนที่1ไปแล้วส่วนที่2ที่เราจะมาเรียนรู้กันต่อครับคิดด้วยสิ่งรอบตัวสภาพแวดล้อมรอบตัวนั่นเองคุณผู้ฟังเคยมีโมเมนต์ที่บางวันโต๊ะทำงานรกแล้วหัวก็คิดอะไรไม่ออกไหมครับบางวันบ้านรกแล้วอารมณ์เสียทั้งที่ตัวเองก็ตอบไม่ได้ว่าทำไมถึงอารมณ์เสียแต่บางวันโต๊ะสะอาดเรียบร้อยบ้านสะอาดเรียบร้อยสมองปลอดโปร่งมากเลยคิดอะไรก็ออกไปหมดเหตุผลจริงๆเป็นเพราะอะไรและผมเชื่อว่าเกือบทุกคนที่ฟังผมอยู่เคยเจอโมเมนต์นั้นผมจะเริ่มที่บทที่1ของส่วนนี้นะครับคิดด้วยพื้นที่ธรรมชาติครับผมว่าข้อนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงและเราต้องยอมรับก็คือย้อนกลับไปที่บรรพบุรุษของเราอีกรอบหนึ่งหนังสือเล่มนี้น่าจะหลายรอบครับในตอนแรกเริ่มเราอยู่กับธรรมชาติเป็นหลักใช่ไหมครับแต่ทุกวันนี้วิถีชีวิตของเราหันซ้ายหันขวาไปก็เจอคอนกรีตเจอตึกเจอรถเจอบ้านทั้งที่จริงๆแล้วธรรมชาติของเราก็มาจากการอยู่กับพื้นที่สีเขียวและความจริงอีกอย่างก็คือเจ้าพื้นที่สีเขียวที่เป็นธรรมชาตินั้นมันทำให้เราคิดได้ดีขึ้นทำให้เราสมองปลอดโปร่งครับเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาคุณผู้ฟังไปเดินเล่นในแถวสวนแถวต้นไม้ที่มีต้นไม้เยอะๆคุณจะรู้สึกดีคุณจะคิดอะไรออกได้ง่ายมากเลยและคุณก็ตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไรนี่คือเหตุผลครับธรรมชาติคือที่มาที่ไปเป็นจุดเริ่มต้นของเราเราจึงรู้สึกผูกพันกับธรรมชาติมากกว่าป่าคอนกรีตนั่นเองผมจะอธิบายบทความจากหนังสือเล่มนี้ให้ฟังนะครับร่างกายของมนุษย์อาศัยอยู่ในโลกภายนอกเป็นเวลาหลายแสนปีมาก่อนและเราสามารถปรับตัวครับปรับตัวให้เข้าลักษณะของสภาพแวดล้อมภายนอกอันเขียวขจีได้อย่างสมบูรณ์แบบสัมผัสและรับรู้สามารถประมวลผลคุณลักษณะเฉพาะที่มีอยู่ในสภาพแวดล้อมได้จิตใจเราสามารถปรับจูนกับโลกธรรมชาติได้อย่างดีเยี่ยมครับแต่เผอิญครับเราเพิ่งมาเจอกับป่าคอนกรีตไม่นานนี้เองเรายังไม่มีการปรับตัวในวิวัฒนาการที่เราจะพร้อมต่อสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นบนโลกอย่างสภาพแวดล้อมที่มนุษย์สร้างประกอบไปด้วยเส้นสายเฉียบคมพื้นผิวไม่เอื้ออำนวยและการเคลื่อนไหวที่ไม่หยุดนิ่งรถนั่นเองพวกเราเริ่มตั้งรกรากท่ามกลางตึกสูงและถนนใหญ่สายต่างๆของสภาพแวดล้อมยุคใหม่แต่ความคิดจิตใจเรากลับไม่สงบครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะรู้สึกจิตใจไม่ค่อยสงบเลยเวลาอยู่ในเมืองถ้าเทียบกับการอยู่กับธรรมชาติมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มนุษย์ตามไม่ทันนั่นเองครับถึงแม้ว่าทุกวันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมครั้งใหญ่แต่ชีววิทยาของเราก็ยังเหมือนบรรพบุรุษอยู่กระทั่งตอนนี้สมองและร่างกายเรายังตอบสนองต่อธรรมชาติในลักษณะที่เผยให้เห็นร่องรอยของวิวัฒนาการครับฉะนั้นตรงนี้ผมจะแนะนำให้คุณผู้ฟังหาเวลาไปอยู่กับธรรมชาติบ้างไม่ต้องไปถึงป่าก็ได้ครับสวนสาธารณะใกล้ๆถ้าหมู่บ้านของท่านมีสวนก็เดินเล่นในสวนอย่างน้อยขอให้สายตาได้ไปจดจ่อกับพื้นที่สีเขียวและมันจะมีอิทธิพลกับศักยภาพการคิดของเราอย่างไม่น่าเชื่อนั่นเองทีนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยและถ้าเราอยากจะจัดสภาพแวดล้อมให้มันมีธรรมชาติบ้างล่ะทำอย่างไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะเอาเคสสตั๊ดดี้จากนักบินอวกาศมาให้เลยครับนักบินอวกาศนาซาไมเคิลโฟร์ตอนนั้นครับเป็นปี 1997 เขาบอกเลยว่าปัญหาที่มันใหญ่ที่สุดในการเดินทางไปอวกาศเพราะมันใช้เวลานานใช่ไหมครับเขาคิดถึงบ้านครับเขาคิดถึงธรรมชาติที่เขาเคยได้สัมผัสคุณผู้ฟังลองคิดดูว่าในยานอวกาศนะครับจะมีแต่เทคโนโลยีจะมีแต่เหล็กกล้าจะมีโครงสร้างแล้วก็มีดวงดาวซึ่งจะไม่มีอะไรที่เหมือนกับโลกเลยเขาบอกเขารู้สึกคิดถึงบ้านมากเลยแล้วการเดินทางแต่ละทีเนี่ยโอ้โหมันนานจริงๆครับเขาก็เลยคิดพยายามหาวิธีแก้ปัญหาจนได้วิธีการหนึ่งเขาให้นักบินอวกาศปลูกผักในยานนั่นแหละครับปลูกบรอกโคลีอวกาศพอเขามีเวลาได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับพืชพันธุ์ได้ปลูกได้ดูแลเขาบอกเลยว่าเขารู้สึกมีความสุขเขารู้สึก
ดีใจมากๆเลยกับการที่มีต้นไม้หรือพืชเข้ามาอยู่ในยานของเขา มันทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับมาผูกพันกับโลกตัวเองเหมือนเดิม คุณผู้ฟังลองเอาไปปรับใช้กับบ้านของตัวเองก็ได้ครับท่านไม่ต้องไปถึงอวกาศบ้านของเราถ้าอย่างน้อยมีต้นไม้อยู่บ้างมันจะมีผลกับจิตใจของเราอย่างไม่น่าเชื่อมันคือธรรมชาติทางชีววิทยารหัสพันธุกรรมของเรายังผูกพันกับธรรมชาติอยู่นั่นเองต่อไปจะเป็นบทที่2สำหรับส่วนของสภาพแวดล้อมนะครับคิดด้วยพื้นที่ที่สร้างขึ้นคำว่าพื้นที่ที่สร้างขึ้นนี้จะเป็นบริบทสภาพแวดล้อมที่เราสามารถจัดการได้นะครับโต๊ะทำงานสภาพแวดล้อมรอบตัวแต่ตรงนี้ผมว่ามันน่าสนใจก็คือหากคุณผู้ฟังได้ดูเรื่องของการจัดพื้นที่การทำงานเขามักจะให้พนักงานนั่งรวมกันใช่ไหมครับมองเห็นหน้ากันแล้วคิดว่ามันจะมีการ brainstorm มากขึ้นแต่หนังสือเล่มนี้เห็นแย้งครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่คนจะดึงศักยภาพการคิดของตัวเองเขาจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวณเวลานั้นครับ หากให้ผมพูดถึงก็จะมีคอกใช่ไหมครับในที่ทำงานเมื่อก่อนจะมีคอกกั้นไว้ระหว่างคนต่อคนเลยหลายครั้งที่เราจะรู้สึกต่อต้านคอกทำงานแบบนั้นแต่จริงๆมันมีประโยชน์นะครับมันทำให้เราได้กลับมาจดจ่ออยู่กับงานที่ทำลองคิดดูว่าถ้าเราต้องทำงานแล้วเห็นคนเดินไปเดินมาได้ยินเสียงคนอื่นพูดตลอดเวลาเลยเราจะคิดไม่ออกสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับหนังสือเล่มนี้เขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับกำแพงและพื้นที่ปกป้องซึ่งกำแพงสร้างขึ้นป้องกันเราจากการเสียสมาธิ นอกจากนี้ยังให้ความเป็นส่วนตัวกับเราด้วยซึ่งเป็นสภาวะที่เชื่อมโยงกับการคิดสร้างสรรค์ได้อย่างน่าประหลาดใจมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่มักจะคิดเยอะมักจะคิดเก่งจึงเป็นคนมีโลกส่วนตัวเพราะเขาจะอยู่ในมุมของตัวเองครับเขาไม่ต้องการให้ใครเข้ามาขัดจังหวะในช่วงเวลาที่เขาคิดส่วนหนึ่งมันคือธรรมชาติทางพันธุกรรมของเรา แต่จริงๆแล้วการคิดแบบรวมหัวกันคิดก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับแต่หลายครั้งเวลาเราต้องการความคิดในการทำงานของตัวเองเราจะต้องเข้าสู่ช่วง flow หรือช่วง deep work ตรงนี้การคิดด้วยตัวคนเดียวหรือการมีมุมเป็นของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากต่อไปส่วนที่3ของสภาพแวดล้อมครับคิดด้วยพื้นที่แห่งความคิดในข้อนี้จริงๆจะมีความเรียบง่ายอยู่ส่วนหนึ่งก็คือเวลาเราคิดอะไรออก แต่ถ้าเราไม่ได้เอามาเขียนหรือไม่ได้ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างในโลกแห่งความเป็นจริงความคิดเรามันจะวนอยู่ในหัวครับและเราจะคิดไม่ออกเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับหากเราสามารถเอาความคิดของเรามาเขียนแล้วจำแนกออกมันเป็นแผนผังให้เป็นรูปธรรมได้การคิดนั้นจะมีประสิทธิภาพมากคุณจะเห็นข้อมูลบางอย่างที่มันอาจจะซ่อนอยู่แล้วคุณพูดออกมาไม่ถูกแต่ถ้าคุณเขียนออกมาเขียนจัดระเบียบเรียงลำดับความสำคัญของข้อมูลนั้นความจริงก็คือ การคิดของเราเวลาคิดอะไรออกมาแล้วมันอยู่ในหัวมันเหมือนจะเท่ใช่ไหมครับเช่นปรมาจารย์หมากรุกผู้มองภาพแผนการวางหมากหลายตาในใจ คนที่คิดคณิตศาสตร์ซับซ้อนในหัวได้แน่นอนว่ารวมถึงผู้ชนะการแข่งความจำคนเหล่านี้ดูเท่มากเลยเวลาคิดอะไรไว้ในหัวแต่ข้อเท็จจริงและแนวคิดของมนุษย์ก็คือการใช้พื้นที่ทางกายภาพเพื่อกระจายเนื้อหาและจัดโครงสร้างเพื่อจะได้เห็นข้อเท็จจริงและแนวคิดเหล่านั้นอีกครั้ง พื้นที่เหล่านี้จะทำให้การคิดของเราเกิดประสิทธิภาพที่สูงอาจจะเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์วงเล็บขนาดใหญ่เพราะยิ่งหน้าจอขนาดใหญ่เราจะเห็นข้อมูลได้กว้างขวางมากขึ้นหากเทียบกับโทรศัพท์ขนาดเล็กหน้ากระดาษสมุดจดบันทึกงานวิจัยพื้นโต๊ะในห้องเวิร์กช็อปหรือกระทั่งผนังห้องทำงานสูงนี่คือสิ่งที่คุณจะสามารถเอาความคิดใส่ลงไปถ้าทำแบบนั้นได้ คุณจะค้นพบข้อมูลหลายอย่างจากการคิดของคุณครับ อันนี้คือการจัดสภาพแวดล้อมทั้งหมดเลย ความน่าสนใจก็คือผมจะอิงอยู่กับการเขียนเป็นหลัก การเขียนมันเหมือนจะดูไม่เกี่ยวอะไรกับการคิดใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วการเขียนมันคือการตกผลึกสิ่งที่อยู่ในหัวของเรา ให้ออกมาสู่หน้ากระดาษและตัวอักษร มันจะทำให้เราสามารถเป็นนักจัดกระบวนการความคิดของเราได้ ผมว่าการเขียนเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก ใครที่ชอบเขียนไดอารี่บันทึก bullet journal หรืออะไรก็ตามแต่ในอนาคตเมื่อคุณกลับไปอ่านคุณจะค้นพบว่ามันจะมีวิวัฒนาการทางความคิดบางอย่างเกิดขึ้นหากใครยังไม่เคยเขียนไดอารี่ลองดูไม่เสียหายครับหากคุณผ่านไป10 ปีแล้วกลับมาอ่านไดอารี่นั้นอาจจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าทรัพย์สินใดๆในชีวิตก็ได้ผมได้พูดถึงส่วนที่2ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของการคิดด้วยสภาพแวดล้อมต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมจะนำมาให้คุณผู้ฟังคิดด้วยความสัมพันธ์ครับการที่เราระดมสมองมันจะทำให้เราได้ความคิดและไอเดียมาต่อยอดซึ่งกันและกันความสัมพันธ์รอบตัวจึงมีอิทธิพลกับการคิด
เป็นอย่างมากผมจะมาเริ่มที่บทที่1ของส่วนนี้ครับการคิดด้วยความสัมพันธ์คิดด้วยผู้เชี่ยวชาญครับผู้เชี่ยวชาญในที่นี้คือใครและเขามีความสำคัญอย่างไรข้อนี้ผมจะสรุปออกมาให้ง่ายที่สุดก็คือหากคุณต้องการคิดหรือทำอะไรให้มันเกิดผลลัพธ์ความสำเร็จแต่คุณหาทางไม่ได้เลยเรียนแบบครับเรียนแบบผู้เชี่ยวชาญครับลอกเรียนแบบความคิดของเขาเลยการลอกเรียนแบบที่ว่าผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผิดนวัตกรรมทุกวันนี้ก็ลอกเรียนแบบกันมาครับเพียงแค่ว่าเอาการเรียนแบบนั้นมาต่อยอดเท่านั้นเองความรู้ที่ผมเอามาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังก็เป็นความรู้ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งในโลกใบนี้ผมแค่เอามาต่อยอดให้กับทุกท่านนั่นเองครับเขาบอกไว้แบบนี้เลยครับการคิดจากผู้เชี่ยวชาญหรือการเรียนแบบไอเดียจากพวกเขาจะทำให้คุณเห็นมุมมองใหม่โดยที่ไม่ต้องไปเริ่มใหม่ทั้งหมดหากเราจะต้องมาเริ่มสร้างความรู้ใหม่ทั้งหมดสร้างกระบวนการผ่านความสำเร็จทั้งหมดมันน่าจะนานกว่าเดิมอีกครับเปรียบเทียบกับการเอาความรู้ที่มีอยู่แล้วมาต่อยอดใหม่ซึ่งจริงๆแล้วในรหัสพันธุกรรมของเรามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียนแบบครับตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นทารกเราพูดได้เรากินได้เราใช้ชีวิตได้ก็เพราะเราเรียนแบบคุณพ่อคุณแม่นั่นเองธรรมชาติของเราคือนักเรียนแบบเรายังมีความรู้สึกทางบวกต่อคนที่เรียนแบบมีพฤติกรรมคล้ายๆเราในบางครั้งหนทางเดียวที่จะทำให้เราคิดอย่างชาญฉลาดเมื่อก่อนเราอาจจะบอกกันว่าเราจะต้องบ่มเพาะความคิดของเราเองบ่มเพาะจากไอเดียของเราเองแต่การเรียนแบบนั้นอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านักคิดชาวกรีกและโรมันครับต่างยกย่องว่าการเรียนแบบมันคือศิลปะในตัวเองและควรค่าแก่การปฏิบัติตามซึ่งในข้อนี้เขาจะพูดถึงการเรียนแบบค่อนข้างเยอะครับประการแรกการเรียนแบบเป็นการให้บุคคลอื่นทำหน้าที่เป็นตัวกรองเพื่อค้นหาทางเลือกที่มีประสิทธิภาพที่สุดพูดง่ายๆก็คือให้คนที่เขาสำเร็จมาก่อนไปเจออุปสรรคก่อนไปเจอเรื่องราวมาก่อนแล้วเราค่อยตามมันจะง่ายขึ้นประการที่2การเรียนแบบให้วิธีแก้ปัญหาหลากหลายกว่าแทนที่จะยึดติดกับวิธีเดียวคนเหล่านั้นจะสามารถเลือกกลยุทธ์ได้ตรงและมีประสิทธิภาพที่สุดประการที่3คนลอกเลียนแบบสามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้ด้วยการหนีให้ห่างจากความผิดพลาดของคนที่ลงมือทำก่อนข้อควรคิดก็คือเราต้องเรียนแบบจากคนที่เขาสำเร็จและเชี่ยวชาญนี่จึงเป็นเหตุผลของหัวข้อนี้ครับคิดด้วยผู้เชี่ยวชาญประการที่4ผู้เรียนแบบมักสามารถหลีกเลี่ยงการถูกชักจูงจากการหลอกลวงหรือการปิดบังอำพรางเพราะการทำงานจากสิ่งที่คนอื่นทำมาแล้วโดยตรงมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่ว่าคนที่ลอกเลียนแบบหลายครั้งพวกเขาเข้าถึงกลยุทธ์ที่ดีที่สุดและประการสุดท้ายการเรียนแบบช่วยประหยัดเวลาครับและความพยายามของคุณก็จะพยายามไปในทิศทางที่มันถูกต้องมากขึ้นฉะนั้นหากพูดถึงเรื่องของการเรียนแบบไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลยครับและหลังๆมาผมเองก็เริ่มเห็นแล้วว่าทุกองค์กรก็ไม่ได้มองว่าการเรียนแบบเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรถ้าไม่ใช่การลอกแบบ 100% เราสามารถเรียนแบบความรู้ของคนอื่นมาแล้วก็เอามาต่อยอดได้และมันอาจจะเป็นวิธีที่ดีกว่าด้วยมันเปรียบเสมือนการยืนอยู่บนไหลยักษ์ตามที่ท่านเซอร์ไอแซคนิวตันได้กล่าวไว้นั่นเองฉะนั้นครับหากคุณผู้ฟังต้องการการคิดหรือการมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จเลยหาโรลโมเดลสักคนใครก็ได้แล้วลองใช้ชีวิตให้คล้ายๆหรือเหมือนกับเขาระดับหนึ่งดูแล้วคุณจะรู้เองว่าจะต้องไปทางไหนต่อบทที่2สำหรับส่วนสุดท้ายนี่ครับคิดกับเพื่อนๆครับ brainstorm นั่นเองในข้อนี้ผมอาจจะไม่ได้อธิบายยาวนะครับแต่เขาบอกไว้แบบนี้บางทีไอเดียของเราเพียงคนเดียวมันอาจจะเป็นมุมมองที่แคบเกินไปแต่ถ้าเราสามารถเอาไอเดียนั้นไปถกกับคนที่มีความรู้คล้ายเราหรือเหนือกว่าเราไปเลยเราจะได้ไอเดียที่ดีออกมามันคือการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยหากเรามีความคิดที่ดีขนาดไหนแต่ถ้าเราปิดกั้นตัวเองไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นความคิดของเรามันก็จะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรจะเป็นแล้วคำนิยามของการคิดกับเพื่อนๆในที่นี้ผมจะถามคุณผู้ฟังประโยคนึงคุณคิดว่าการคิดแบบไหนจะทำให้เราสามารถจดจำหรือเข้าใจเนื้อหาข้อมูลที่เราต้องการได้มากที่สุดครับคำตอบก็คือการสอนครับหากเราจะสอนอะไรก็ตามเราจะคิดอย่างดีเลยเราจะคิดออกมาให้ตกผลึกมากที่สุดเราถึงจะเอาไปสอนได้พูดได้ง่ายๆเลยครับหากคุณต้องการเข้าใจข้อมูลอะไรอย่างลึกซึ้งเอาไปสอนครับหนังสือเล่มนี้บอกเอาไว้แบบนี้เลยครับสำหรับนักเรียนที่ถูกสอนด้วยการนั่งโต๊ะแล้วก็ฟังครูพูดเพียงอย่างเดียวเชื่อเลยครับอีกไม่นานเขาก็จะลืมเขาก็จะไม่ได้จำแต่ถ้าครูให้นักเรียนได้มีโอกาสมาพรีเซนต์หน้าห้องซึ่งหลายท่านอาจจะไม่ชอบผมเองก็ไม่ชอบเหมือนกันการพรีเซนต์หน้าห้องการสอนนักเรียนจะ
พัฒนาความคิดของตัวเองได้ไวมากเพราะเขาไม่มีทางเลือกครับเขาจะต้องเข้าใจเนื้อหาก่อนไม่งั้นเขาจะสอนไม่ได้ตรงนี้จึงเป็นเหตุผลที่สำคัญในการคิดรวมกลุ่มกันทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนได้พูดให้ทุกคนได้นำเสนอได้อภิปรายได้สอนงานของตัวเองนั่นเองหากคุณผู้ฟังต้องการสร้างความเก่งในการคิดของตัวเองสอนครับหากต้องการให้ผู้คนรอบข้างดึงศักยภาพการคิดของตัวเองออกมาได้ให้เขาได้พูดให้เขาได้สอนตรงนี้จึงเป็นความสำคัญของความสัมพันธ์นั่นเองผมจะอ่านตรงนี้ให้คุณผู้ฟังนะครับจะเป็นส่วนสุดท้ายของพาร์ทนี้คนเราจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดจากคนอื่นบางทีเรื่องที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือคนเราก็เรียนรู้จากการสอนคนอื่นเช่นกันและมักซึมซับได้ดีกว่าคนเรียนซะอีกลองพิจารณาแบบนี้ดูครับเขาพบจากงานวิจัยว่าลูกคนแรกจะมี IQ เฉลี่ยสูงกว่าน้องชายน้องสาวที่ 2.3 จุดเหตุผลเป็นเพราะสมมติคุณผู้ฟังเป็นลูกชายหรือลูกสาวคนโตแล้วคุณมีน้องยังไงวันหนึ่งคุณก็จะต้องสอนน้องสอนให้น้องใช้ชีวิตให้คำแนะนำน้องแล้วเจ้าการสอนนั่นแหละคนที่ได้ข้อมูลนั้นไปเต็มๆไม่ใช่ใครเลยครับตัวเราเองเนี่ยแหละครับเพราะตัวเราเป็นคนสอนนั่นเองความจริงแล้วก็คือยิ่งเราได้สอนเราก็จะยิ่งจดจำสิ่งที่เราสอนและพูดออกมาได้มากเท่านั้นถ้านักเรียนช่วยกันติวสอบหนังสือกับเพื่อนๆก็จะได้ประโยชน์กันทุกคนแต่คนได้ประโยชน์เป็นพิเศษก็คือคนที่สอนนั่นเองเหตุผลก็คือการสอนเป็นการแสดงออกทางสังคมอันลึกซึ้งเป็นกระบวนการที่ก่อให้เกิดกลุ่มการรับรู้ความตั้งใจและแรงจูงใจอันทรงพลังมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของผู้สอนยิ่งคุณสอนอะไรบ่อยๆเข้ายังไงคุณก็จะเชื่อในสิ่งที่คุณสอนเพราะไม่งั้นคุณคงไม่สอนจริงไหมครับนี่แหละครับคือคำตอบที่ผมนำมาให้เอาละครับก็เป็นส่วนสุดท้ายที่ผมนำให้กับคุณผู้ฟังจริงๆยังมีส่วนหนึ่งคิดกับกลุ่มแต่มันก็จะมีความคล้ายคลึงกันและอีกอย่างหนังสือเล่มนี้ก็ยาวพอสมควรครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านพอจะเริ่มจับพัดจับผลูในการยกระดับการคิดของตัวเองได้แล้วการคิดมีผลกับทุกเรื่องเลยการทำงานการเรียนการสร้างความสำเร็จการลงทุนการทำธุรกิจหนีไม่พ้นเรื่องของการคิดครับและทั้งหมดนี้ผมหวังว่ามันจะเป็นคู่มือให้คุณผู้ฟังยกระดับการคิดของตัวเองได้และถ้าทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ผ่านการอ่านนะครับคุณผู้ฟังสามารถไปค้นหาหนังสือที่พวกเราแนะนำได้จาก The Library Shop หนังสือทุกเล่มคือหนังสือที่เหมาะสมกับการพัฒนาตัวเองทุกเล่มคือเล่มที่ผมอ่านมาก่อนแล้วก็คัดเลือกมาให้คุณผู้ฟังครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟังอยากเรียนรู้บทเรียนที่ผมไม่ได้เอามาพูดในช่องนี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้จากช่อง The Secret Diary ได้ครับเป็นบทสัมภาษณ์ที่น้องวินก็เอามาสรุปกับผมเราได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างคนรุ่นต่อรุ่นกันและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ